ทอด KFC จากหม้อทอดไร้น้ำมันทำยังไงให้ไก่เป็นเกล็ดสีเหลืองทองสวยกรอบน่ากินแบบนี้สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับอุ่มอิ่มอินแฮปปี้นะคะวันนี้อิ่มจะพาทุกคนมาทำไก่ KFC ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะไม่ทอดด้วยน้ำมันธรรมดานะคะเราจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะอิ่มจะทำให้ข้างนอกมันกรอบๆเหลืองทองเหมือน KFC เลยนะมีเทคนิคขั้นตอนเคล็ดลับวิธีทำยังไงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆดูไปด้วยกันค่ะไปกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเรามาเตรียมเนื้อไก่กันค่ะวันนี้อิ่มใช้2ส่วนนะส่วนสะโพกค่ะสะโพกไก่แล้วก็น่องไก่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาบ้างกันค่ะเราก็จะบ้างตรงข้างๆกระดูกตรงนี้นะคะเพื่อที่ว่าเวลาหมักแล้วก็จะได้หมักเข้าเนื้อดีค่ะแล้วเขาก็จะได้สุกได้ง่ายด้วยนะเราก็กรีดลงไปไม่ต้องลึกมากค่ะข้างๆ2ข้างนี้เลยนะคะประมาณนี้ค่ะตรงน่องไก่เพื่อนๆก็บ้างเหมือนกันนะคะก็จะดูแนวกระดูกเนาะแล้วก็กรีดประมาณนี้ก็พอค่ะมาหมักไก่กันนะคะเพื่อนๆไก่นี้อิ่มใช้ขนาด1กิโลนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำน้ำหมักสำหรับไก่1กิโลกันค่ะสูตรนี้อิ่มก็เอามาจากต่างประเทศนะคะมาจากหลายๆที่เลยแล้วก็เอามาปรับกับวัตถุดิบไทยนะที่เราหาซื้อได้ง่ายอย่างแรกอิ่มก็จะใส่นมเข้าไปก่อนค่ะใส่นมประมาณ1ถ้วยครึ่งนะคะต่อมาไข่ไก่ค่ะไข่ไก่อิ่มจะใช้2ฟองนะต่อมานะคะอิ่มจะใส่เกลือฮิมาลายันนะคะหรือว่าเกลือสีชมพูนะถ้าไม่มีก็ใช้เกลือธรรมดาได้ค่ะเพื่อนๆส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะพริกปาปริก้าค่ะต่อมานะคะใส่ผงกระเทียมประมาณ1ช้อนชาค่ะต่อมาตามด้วยผงคาจันนะคะเพื่อนๆเขาก็จะรวมสมุนไพรพวกปาปริก้าพริกป่นใบทามพริกไทยดำเมล็ดขึ้นฉ่ายนะคะใส่เข้าไปเพื่อความหอมค่ะแล้วก็ตามด้วยผงออริกาโนนะคะผงออริกาโนอิ่มก็จะใส่ไป2ช้อนเลยอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆผงโรสแมรี่นะคะแล้วก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะเป็นพริกไทยดำนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชอบพริกไทยดำก็ใส่เยอะน้อยตามใจได้เลยค่ะอิ่มก็ใส่เยอะหน่อยนะชอบแล้วเราก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะก่อนทำเพื่อนๆก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะแล้วก็เอาไก่ลงไปจุ่มได้เลยค่ะจุ่มหมักได้เลยใส่ถุงมือมาแล้วนะคะเตรียมขยำก็เอาไก่ลงไปหมักเลยค่ะสูตรนี้ก็จะพอดีไก่1กิโลนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เขาจมน้ำที่สุดนะหมักเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักประมาณ3ชั่วโมงค่ะหรือว่าหมักข้ามคืนก็ได้ค่ะเพื่อให้เข้าเนื้อนะเดี๋ยวเราไปหมักในตู้เย็นกันค่ะมาผสมแป้งทอดกรอบกันค่ะอิ่มจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ1ถ้วยครึ่งค่ะอันนี้1ถ้วยตวงนะแล้วก็ใส่อีกครึ่งถ้วยค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ
งปาปริก้าค่ะแล้วก็ออริกาโนคนให้เข้ากันนะคะอิมจะเอาถุงที่เป็นซิปล็อกแบบนี้นะคะเอามาใส่แป้งนะเดี๋ยวเราจะเอาไว้เขย่ากันค่ะตักแป้งลงไปเราจะคลุกแป้ง2 รอบนะคะเพื่อนๆเพื่อให้ไก่ของเรากรอบค่ะมีความเป็นเกล็ดนะค่อยๆดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเอาไก่ลงไปในถุงแป้งนะคะแล้วเดี๋ยวเราปิดซิปล็อกค่ะแล้วก็เขย่าวางไก่ไว้บนตะแกรงนะคะพักไว้ให้เขาเซตตัวประมาณ10 นาทีค่ะพอทิ้งไว้ให้เซต10 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็คีบออกมานะคะแล้วเราก็เอามาจุ่มน้ำนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะนับแค่3 วินะ1 2 3แล้วเอาขึ้นเลยค่ะแล้วก็เอามาคลุกในแป้งอีกทีนะคะคีบออกมาแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ทำชิ้นต่อไปได้เลยค่ะมาจุ่มรอบ2กันนะคะเพื่อนๆเอาคีบออกมานะแล้วก็เอาจุ่มน้ำนมน้ำหมักเนี่ยนะคะ3 วิค่ะ1 2 3แล้วเอาขึ้นเลยนะคะแล้วก็ใส่ถุงแป้งเหมือนเดิมแล้วก็เขย่าค่ะคีบออกมาแล้วก็วางพักไว้ให้เสร็จตัวค่ะทำไปเรื่อยๆจนครบเลยนะแล้วก็ฉีดสเปรย์ออยล์นะคะฉีดให้ทั่วๆค่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันจ้าด้านล่างอิ่มก็จะฉีดสเปรย์น้ำมันนะคะอีกทีหนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวเอาไก่มาวางนะคะเข้าหม้อทอดกันค่ะรอบแรกใช้ไฟ190 องศานะคะ20 นาทีค่ะว้าวมีความเป็นเกล็ดนะเสียงกรอบมาเดี๋ยวกลับด้านนะคะแล้วก็อบอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆคีบออกมาง่ายมากเลยค่ะไม่ติดตะแกรงเลยนะดีงามมากๆฉีดสเปรย์อีกทีนะพยายามฉีดตรงแป้งๆเขานะคะเพราะว่าตรงนั้นเขาจะได้สุกเนาะในกระด้างโอเคเดี๋ยวเอาเข้ารอบ2กันค่ะรอบ2อิมจะลดไฟเหลือแค่180นะคะแล้วก็10 นาทีพอค่ะมาลุ้นกันค่ะออกมาจะเป็นยังไงนะโอ้ยสุดยอดเฮ้ยกรอบเดือดปุด
อืมมีความเป็นเกรดอุ้ยเพื่อนๆดีงามดูดินี่โอ้โหน้ำมันไก่หยดเยิ้มสวยมากค่ะสีสวยนะสีเหลืองทองเลยอะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำรอบ2กันอิมจะอบต่อกันเลยนะรอบนี้อิมมีตัวช่วยจะใช้นี่เลยตะแกรงเพราะว่าข้างล่างจะได้สวยๆนะเดี๋ยวลองดูดิว่าจะเป็นยังไงจัดระเบียบสังคมเขานิดนึงแล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำมันเหมือนเดิมนะต้องฉีดให้ทั่วๆนะคะไม่งั้นแป้งเขาจะแบบว่ากระด้างเบอร์นี้เลยโอเคไปเอาข้าวหม้อทอดกันค่ะ190 องศาเหมือนเดิมนะคะ20 นาทีค่ะออกมาดูก่อนนะถ้ามันเป็นขาวๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆให้เอาน้ำมันทานะคะเพราะบางทีไขมันที่ไก่มันออกมาไม่เท่ากันเนาะแต่ละส่วนเทียบ2แบบนะคะระหว่างมีตะแกรงกับไม่มีตะแกรงนะอิ่มรู้สึกว่าแบบมีตะแกรงค่ะเกล็ดเขาจะสวยกว่านะคะเพราะว่าความร้อนอาจจะทั่วถึงกันดีมากกว่าค่ะแต่ว่ามีข้อเสียนะคะเพื่อนๆเห็นไหมว่าเขาจะติดตะแกรงนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำอะค่ะก็ให้ทาน้ำมันที่ตะแกรงเหล็กนี้ก่อนนะคะรอบนี้จะเห็นว่ามันเหลืองๆกว่ารอบที่แล้วนะคะรอบแรกอิ่มก็จะใช้ไฟอยู่ที่180เหมือนเดิมแล้วก็เวลาจะเหลือแค่2 นาทีค่ะเพื่อนๆลองสังเกตสีนะคะเวลาทำเนาะเพราะว่าความร้อนของเครื่องหม้อทอดแต่ละเครื่องไม่เท่ากันแล้วก็ขนาดของชิ้นไก่ก็ไม่เท่ากันตำแหน่งของไขมันที่อยู่ที่ไก่อะค่ะที่มันออกมาก็ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตสีเอาจะดีที่สุดค่ะครบเวลาแล้วมาดูกันค่ะว้าวโอ้โหสวยมากเพื่อนๆเหลืองทองเหลืองเหมือนทอดเลยค่ะแล้วเขาก็มีความเป็นเกล็ดๆด้วยนะกรอบด้วยชีพให้ดูนี่เป็นไงดีงามสวยมากเลยเพื่อนๆลองทำทานดูนะเราว่าเหมือนอะสวยไหมเพื่อนๆคิดว่าเหมือน KFC ไหมคะเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะอันนี้เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทำได้ขนาดนี้สำหรับอิ่มว่าแฮปปี้นะแต่เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันค่ะว่ามันจะเหมือนไหมไปกันเสร็จแล้วค่ะทุกคนไก่ทอด KFC ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนๆคิดว่าเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะส่วนตัวอิ่มก็คิดว่ามันนอกเหมือนนะเพราะว่ามันจะมีความเป็นเกล็ดๆเหมือนทอดด้วยน้ำมันแล้วก็มีความสีเหลืองด้วยนะรูปลักษณ์ภายนอกก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะก็เนื้อไก่ข้างในยังนุ่มเลยค่ะแล้วก็ข้างนอกกรอบมากอร่อยเหมือนทอดด้วยน้ำมันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาจะมีความแห้งกว่าทอดด้วยน้ำมันจาก KFC นะมันไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าโอเคนะคล้ายทอดมากๆคือมันดีตรงที่เราไม่ต้องกินน้ำมันเยอะอะค่ะเพื่อนๆแม่ดูข้างในยังฉ่ำๆอยู่เลยดีงามอะไม่ต้องกลัวของทอดแล้วกินได้สบายเลยลองไปทำทานดูนะคะโอเค
เราก็ชิมโคสลอหน่อยนะสดชื่นเข้ามากโอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะอิมยังมีเมนูดีๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันหรือเมนูอื่นที่ทำง่ายๆให้ดูอีกเพียบเลยนะคะฝากเพื่อนๆติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ